BK How to ค่ะกับสิ่งที่ซับได้ง่ายที่สุดเลยคือนี่เห็นไหมเราอยากเห็นข้อมูลอะไรนี่เลยค่ะหน้าตาที่เป็นแดชบอร์ดจะบอกเลยว่า engagement ได้กี่วินาทีนะคะในส่วนของเพศนะคะและการนำไปใช้ต่อในฝั่งของหน้าตาของเขาว่าลูกค้าแฮปปี้แค่ไหน expression ตัวเจ๋งของเรื่องนี้คือนี่ค่ะการทำคอนเทนต์เนี่ยสามารถตั้งเวลาได้แล้วก็สามารถเลือกมีเดียที่เราจะใส่ไปไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอแล้วไฮไลท์อยู่นี่จ้ะคิดอะไรไม่ออกมีเทมเพลตให้ด้วยฉะนั้นใครสนใจติดต่อมาที่นี่ BK นะคะทั้ง Facebook แล้วก็ในส่ง ID Line แอดเลย